วัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะคะเย้วันนี้เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะว่าเราแบบมาทำ Q&A ค่ะทุกคนบอกความสามารถที่โดดเด่นของแต่ละคนที่เห็นได้ชัดๆครับไหนบอกของเจ้ในความสามารถที่โดดเด่นคือความสามารถที่โดดเด่นเคยรู้สึกเหมือนต้องทำงานบ้านอยู่คนเดียวไหมครับไม่เคยนะคะเพราะว่าน้องทำแต่ไม่เคยทะเลาะกันจริงจังแต่ว่าควบคุมได้อำนาจนิยมคนเรียกว่าอำนาจนิยมทุกฟังเคยกินฉี่ยูโรทุกคนโอเคก็คือวันนี้เราจะมาทำ Q&A นะคะจากคำถามที่ทุกคนถามเข้ามาก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคำถามที่ส่งเข้ามาด้วยเนาะมาเรามาตอบคำถามกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาบอกความสามารถที่โดดเด่นของแต่ละคนที่เห็นได้ชัดๆครับไหนบอกของเจ้ในความสามารถที่โดดเด่นคือความสามารถที่โดดเด่นการทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอย่างเช่นการถ่ายทำต่างๆคลิปต่างๆมันควรจะง่ายมากแต่มันยากมากมันยากพูดจากเรื่องของเจ๊ล่ะนอนดึกแล้วตื่นเช้าได้โอเคเจ๊บอกของยูโรนะคะกินเก่งปอนบอกของยูโรสามารถสร้างเสียงหัวเราะได้โดยไม่ตั้งใจจริงแต่ยูโรแบบว่าเป็นตัวสร้างสีสันนะคนของปอนนะคะเขาบอกความสามารถที่โดดเด่นก็คือทำให้เยอะขับรถแล้วกันเนาะขับรถรู้สึกว่าเป็นความสามารถที่โดดเด่นแบบได้ใช้ประโยชน์จริงเป็นคนขับรถประจำบ้านยูโรสามารถนอนครบ8 ชั่วโมงได้ไปคำถามต่อไปดีกว่าจะตื่นบ่ายโมงไปคำถามต่อไปดีกว่าภาษาจีนเนี่ยคืออะไร张老师真的要出中文คือช่วงที่ผ่านมาบอลไลฟ์กับคนจีนในเว็บโพใช่ไหมแล้วก็มีเพลงใหม่อยากจะออกเพลงใหม่หมายถึงบอลจะออกเพลงใหม่เมื่อไหร่กำลังแต่งอยู่แล้วนี่เขาถามว่าอะไรว่าจะออกจริงใช่ไหมจริงป่ะจริงจริงนี่ให้ฟังท่อนหนึ่งเพลงจีนเหรอเพลงจีนอะไรนี่ท่อนฮุก到底是谁叫我帅叫我像个天使一样ได้ออกปะมันหล่อๆอะไรหล่อมีใครเรียกฉันว่าหล่อ真的我สวยดีอ่ะเคยรู้สึกเหมือนต้องทำงานบ้านอยู่คนเดียวไหมคะแบบทำไมแม่ไม่สั่งให้น้องทำบ้างไม่เคยนะคะเพราะว่าน้องทำคนนี้คือไม่เคยทำอะไรเลยจะบอกทุกคนทำบ้างวันนี้ก็ทำบ้างทำอะไรแปรงฟันพี่ฟังเคยรู้สึกเหมือนต้องทำงานบ้านไหมจริงเรามีลูกอีกคนหนึ่งเนาะมีน้องอีกคนหนึ่งเป็นน้องคนเล็กสุดใช่ชื่อน้องหยวนคือเป็นเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองแต่ปกติบอลก็ไม่ค่อยทำยูโรก็ไม่ค่อยทำบอลทำเยอะสุดแล้วเนี่ยเยอะเลยมันแรงสัตว์เต็มเลยทุกคนรู้แล้วนะยูโรทำไมถึงเลือกเรียนหมอคะพี่ฟังเป็นส่วนหนึ่งในเหตุผลนั้นไหมคะก็เป็นส่วนหนึ่งก็แบบเห็นได้เจเรียนก็ดูหนักดีดิไม่เคยถามเลยสมุดยูโรอยากเป็นหมอเพราะอะไรเนี่ยสังคมบีบล้อมให้เราเป็นแล้วให้เราแบบ peer pressure ใช่ peer pressure แล้วก็แบบชอบชีวะด้วยก็เลยคิดว่านั่นจะไปรอดไม่ตอบหล่อๆแบบให้อยากช่วยเหลือคนเลยอยากช่วยเหลือมวลมนุษยชาติทำประโยชน์ให้กับสังคมครับ Who is the introvert extrovert and ambivert among three of you คิดว่ายูโรเป็น introvert หรือ extrovert อยู่ทั้งคู่แบบสมมติอยู่คนเดียวก็ชอบอยู่คนเดียวถ้าอยู่กับเพื่อนเราจะพูดมากบอลนะบอลว่า introvert วันๆก็อ่านหนังสือจริงอยู่คนเดียวชอบไม่มีคนคบอีกฝั่งก็คือจริงๆตอนแรกรู้สึกว่าเป็นแบบ ambivert แต่รู้สึกว่าพอยิ่งโตมันก็อาจจะแบบ introvert มากขึ้นพอเราทำงานเราเจอคนเยอะแล้วอะไรเงี้ยพอเวลาว่างก็รู้สึกว่า prefer ที่จะอยู่คนเดียวหลังๆก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบอยู่คนเดียวมากขึ้นกว่าตอนเด็กๆแล้วก็รู้สึกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเสมอไม่ว่าเรื่องอะไรเงี้ยนี่ยังไม่เลิกกินอีกเหรอกินไปด้วยไงโอเคถ้าทะเลาะกันแต่ละคนจะเป็นคาแรคเตอร์ไหนเช่นเคลียร์งอนหนีไม่คุยด้วยง้อบอลเป็นคาแรคเตอร์พระเอกอะดูซีรีส์เกาหลีเปล่าแบบว่าเป็นคนที่แบบสุขุมที่สุดในบ้านจะเป็นคนแบบเฮ้ยพวกนายคุยกันดีๆก็ได้ไม่เคยมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงๆไม่ค่อยทะเลาะกันไม่ค่อยส่วนใหญ่จะแบบยูโรเงียบๆอย่างเงี้ยยูโรจะอาบน้ำอย่าเพิ่งอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบอารมณ์นั้นแต่ว่าควบคุมได้อำนาจนิยมคนเรียกว่าอำนาจนิยมควบคุมได้ได้แบบ
เนี่ยวันนี้ก็แบบ10 โมงพรุ่งนี้เจอกันห้ามสายอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยทะเลาะกันจริงจัง ไม่ค่อย ไม่เคยแต่ตอนเด็กๆฟังกับปอนอะบ่อยแบบแย่งเล่นคอมแย่งอาหารแย่งนั่งรถข้างหน้าจะบอกให้ทุกคนตอนเด็กๆนี่ตะกละมากเลยนะ ปอนก็ตะกะเหมือนกัน ก็ใช่ ใครได้หมูชิ้นใหญ่กว่านี่ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ แบบรู้สึกแม่รักเราไม่เท่ากันพี่ฟังเคยคิดอยากเป็นลูกคนเดียวไหมคะน่าจะดีไม่แต่ถ้าเอาจริงๆก็รู้สึกน่าจะเหงา รู้สึกว่า ใช่ แม่น่าตัวติดเจ ไม่ดีแล้ว คือทุกวันนี้คือรู้สึกดีใจมากที่มีพี่น้องเพราะอะไรเพราะแบบว่าแม่ก็จะแบบไปโฟกัสกับลูกคนเล็กอะไรเงี้ยแบบยูโรแม่ก็จะแบบคบประหงมมากดูแลเป็นพิเศษซึ่งฉันชอบคือจริงๆแล้วแม่อาจจะแบบว่าไว้ใจไงเพราะว่าเหมือนฟังก็แบบทำงานแต่เด็กแล้วก็ดูเป็นผู้เป็นคนโตด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยส่วนยูโรมันก็อาจจะยังแบบแม่ยังเป็นห่วงอยู่ก็เลยแบบมาคบประหงมอยู่อะไรเงี้ยข้อดีข้อเสียสำหรับการมีพี่น้องยูโรก่อนก็ดีคือไม่เหงาเกินไปมีคนที่คุยด้วยได้ถ้าข้อเสียก็คือบ้านอาจจะวุ่นวายนิดหน่อย ใช่ข้อดีก็คือไม่เหงาแล้วก็พ่อแม่ก็ไม่เหงาด้วยแบบแต่ละคนมันก็จะแบบไม่ได้มีเวลาที่จะอยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนพอมี3 คนมันก็แบบผัดกันอยู่ได้อะไรเงี้ยส่วนข้อเสียก็ไม่มีแต่ถ้าคิดสำหรับพ่อแม่ก็คงคิดว่าเปลืองเงินนะที่จะต้องแบบมาเลี้ยงดู3 คนอะไรเงี้ยอีปอนนะเพราะข้อดีหลักที่สุดสำหรับบอลนะคือแบบในโมเมนต์ที่แบบเราไม่มีที่พึ่งที่ไหนแล้วเรารู้ว่าเรายังมีครอบครัวหรือว่ามีพี่น้องอยู่จริงถึงแม้จะไม่ค่อยได้คุยด้วยอะแต่ว่าเรื่องอะไรที่แบบรู้สึกว่าแบบอยากปรึกษาอะไรเงี้ยก็จะนึกถึงคนในครอบครัวก่อนเพราะรู้สึกว่ายังไงเขาก็หวังดีกับเราทำไมพี่ฟังอ่อนโยนกับน้องชายคนเล็กจังคะว่ายูโรน่ารักเอาจริงคือตอนเด็กๆตอนที่มันจิ๋วๆมันก็น่ารักดีแต่พอโตมามันก็น่าขีบตอนเด็กมีวิธีกรรมอะไรแสบๆไหมคะนี่ไงวิธีกรรมร่วมกันยูโรเคยปวดฉี่ก็เลยฉี่ในขวดแล้วเจ๊ก็มากินใช่ทุกฟังเคยกินฉี่ยูโรทุกคนคือมันแสบพอเลยอะเอาจริงรสชาติมันแบบมันพิเรนมากอะเมื่อตอนเด็กยูโรเป็นคนที่แบบไม่ยอมเข้าห้องน้ำเวลาอยู่ขับรถอยู่เนี่ยคำถามที่ปกติแบบมีปั๊มไม่อะมีขวดไหมแล้วมันก็ฉี่ใส่ขวดแล้วคือเหมือนฟังแล้วก็เข้าไปตอนนั้นแบบมันเป็นตอนเช้าซึ่งฟังก็แบบนั่งรถมาแล้วก็นอนอะไรเงี้ยแล้วพอจำได้ว่าถึงที่จอดรถแล้วฟังก็ตื่นแบบหิวน้ำมากก็เลยแบบหยิบน้ำโดยที่ไม่ได้มองแล้วก็กินเข้าไปตื่นจริงเลยเพราะแบบมันไม่ใช่น้ำมันคือฉี่ยูโรเดินปอมีอะไรไหมถ้าตอนอยู่เมืองไทยเอาจริงๆปะก็ไม่ค่อยแต่จริงรู้สึกว่าตอนเด็กบอลแอบเรียบร้อยถ้าเทียบกับยูโรอะไรอย่างเงี้ยยูโรดื้อทริคการอ่านหนังสือเตรียมสอบของแต่ละคนค่ะให้อีกฝ่ายหนึ่งพูดป่ะหมายถึงว่าห้ามพูดเองพูดถึงยูโรก่อนจริงๆยูโรก็คือรู้สึกว่าแต่ที่ไม่ค่อยเห็นอ่านหนังสือเท่าไหร่ยูโรอ่ะจะชอบมีแต่เกมที่บ้านเล่นเกมอะไรเงี้ยแต่ว่าที่บ้านอ่ะปกติจะไม่เห็นยูโรอ่านใช่ผมไม่ชอบอ่านที่บ้านมีเทคนิคไหมครับเทคนิคการอ่านการสอบการไฮไลท์การสรุปอะไรอย่างงี้ป่ะปกติไม่ได้สรุปอ่ะปกติก็คือแบบอ่านตามสไลด์ไปเรื่อยๆแล้วของเจ๊อ่ะของเจ๊อ่ะตอนว่าอ่านออกเสียงดังฟังชัดใช่มันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะแบบเดินออกเสียงใช่แต่จริงๆอะที่ผ่านมาจะเป็นแนวแบบอ่านซ้ำๆอดทนอ่านจนแบบได้อะไรเงี้ยทำข้อสอบไม่ได้ก็ทำจนได้อะไรเงี้ยส่วนของปอนเนาะจริงรู้สึกว่าปอนอะเหมือนโตมาในแบบโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนไทยเลยอาจจะเป็นแนวแบบเน้นเข้าใจปะถ้าให้ท่องจำจะแบบไม่ค่อยท่องจะต้องแบบเข้าใจถึงรากเหง้าอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละเจอทริคมีอะไรไหมมันมีหลายแบบไงอย่างแบบฟิสิกส์เคมีหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยบางอย่างมันใช้ความเข้าใจแต่บางอย่างแบบมันก็ต้องจำมีเทคนิคการจำปะแบบท่องเป็นเพลงอัดเสียงตัวเองพูดนี่แหละแล้วก็ฟังเลยจริงอันนี้ก็เป็นเทคนิคแล้วก็ท่องตามเวลาหมดไฟอ่านหนังสือทำยังไงกันคะทำยังไงอย่างอื่นทำสมมติหมดไฟแล้วก็เล่นเกมแล้วไงต่อฟังเพลงแล้วก็นอนก็ตื่นมาก็อ่านก็คือเวลาหมดไฟก็พักเติมพลังใช่แล้วก็รอจนกว่ามีพลังใหม่แล้วบอลหมดไฟทำยังไงใช่ไหมคือเรามีอยู่2 อย่างแล้วคือเรามีเรื่องของไฟก็คือ passion ต่างๆกับอีกเรื่องนึงคือ reason ซึ่ง passion กับ reason เนี่ยมันควรจะมาควบคู่กันเพราะว่าทุกครั้งที่เราหมดไฟหรือว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไม passion เนี่ยก็คือ passion แล้วทำไมมันหมดไฟมันร้อนแรงก็จริงแต่ทำไมมันก็สามารถทำไม่ได้ก็คือสรุปนะคะง่ายๆก็คือมีเหตุผลกับ passion ใช่ฟังใช่ไหมคะเวลาหมดไฟอ่านหนังสือทำยังไงคือรู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรบังคับใช่ไหมอย่างจะแบบทดสอบอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องนึกเป้าหมายเอาไว้ก็คือพักได้แต่ว่าก็ต้องลุยต่อสู้ต่อให้สุดนะคะเคยรู้สึกน้อยใจหรือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบ้างไหมและมีวิธีรับมือยังไงอาจจะแบบมีบ้างในบางโมเมนต์ที่แบบรู้สึกว่าทำไมเขาโชคดีจังหรือว่าโอกาสทำไมมันไม่ขนาดนั้นวะคือมันมีข้อเปรียบเทียบได้ง่ายมากเลยในเรื่องพวกนี้ยิ่งถ้าอยู่ในวงการใช่มันเยอะมากก็แบบทำไมถึงอย่างงู้นทำไมถึงอย่างนี้แบบทำไมเราถึงไม่ได้โอกาสหรือว่าขนาดนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบคือเราต้องมองว่าเราต้องการอะไรจริงๆ
อย่าไปเปรียบเทียบกับเขาว่าเราไม่ได้เยอะเท่าเขาหรือว่าไม่ได้ดีเท่าเขาจริงๆมันก็มีอยู่แล้วยิ่งในทุกวันนี้แบบโซเชียลมีเดียมันแบบสวยหล่อเก่งประสบความสำเร็จหรือแบบบางทีคนที่เราชอบแบบทำไมแบบชมคนนั้นชอบคนนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราต้องรักตัวเองก่อนแต่ละคนมันมีไทมิ่งที่แตกต่างกันบางคนก็อาจจะแบบพีคตอน20 30 40มันก็แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าก็คือโฟกัสที่ตัวเองดีกว่าการที่เราไปอิจฉาคนอื่นหรือเราไปแบบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือรู้สึกว่าอยากเป็นอย่างนี้มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นถ้าเกิดความรู้สึกแบบนั้นนะก็เอาเขาเป็นแรงบันดาลใจดีกว่าว่าแบบทำยังไงเราจะสามารถเป็นแบบเขาได้อะไรเงี้ยยูโรเคยมีไหมครับนี่ก็ต้องเคยมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็หายไปไม่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเรื่องตา2 ชั้นโอ้ยูโรชอบโดนพี่ๆล้อนะครับตั้งแต่เด็กก็แบบยูโรนี่มันไม่เพราะพ่อแม่ก็ตา2 ชั้นไงใช่แบบได้สลับมาหรือเปล่าใช่ตอนเด็กชอบหลอกยูโรว่ายูโรเป็นเด็กที่เก็บมาจากช่างถนนเป้าหมายในชีวิตของแต่ละคนอยากมีความสุขแบบมีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขและมีเงินและมีประโยชน์รู้สึกว่าอยากเป็นคนมีประโยชน์ประมาณเนี้ยบอลนะเป้าหมายในชีวิตเป้าหมายในชีวิตนะครับ yes. ก็คืออยากจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เสียดายกับชีวิตนี้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิตthat's true แต่ยูโรอะเป้าหมายชีวิตนี้อยากกินหมูกระทะอะไรก็พูดไปเราอยากไปกินร้านไหนฮะเป้าหมายในชีวิตคืออะไรอยากจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ว่าอะไรก็ได้เป็นผู้แต่ไม่ได้แบบในเรื่องร้ายๆแบบเป็นผู้ร้ายอะไรอย่างงี้แบบว่าแบบทำอะไรแบบที่เป็นประโยชน์แล้วก็แบบมีจารึกชื่อไว้อย่างเงี้ยหรอมิวสิกอาจจะแบบกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดกินเก่งที่สุดในโลกเป็นไปได้มีสเปคไหมสเปคทั้ง3 คนค่ะยูโรชอบคนตาสวยเบเจ๊สวยไหมพอได้บอลนะเราชอบคนที่นิสัยเกทับเลยมันต้องดีขึ้นเนี่ยตาเจ้ชอบคนที่อะไรคือฟังชอบคนที่ใช่นิสัยคนที่แบบนิสัยด้วยเหมือนกันตัดอันนั้นออกไปเราได้ตาสวยออกไปอยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่ทำให้เราเหนื่อยขึ้นถ้าคนที่แบบเข้าใจเรารูปลักษณ์ภายนอกมีไหมรูปลักษณ์ภายนอกไม่รู้นะจำได้ตอนเด็กๆปอนแบบต้องหาให้ดีกว่าเจ้แน่นอนคติประจำใจที่ชอบที่สุดของบอลก่อนแล้วกันง่ายๆเอาจริงป่ะแบบช่วงที่ผ่านมาสิ่งที่บอลเรียนรู้แบบกินใจที่สุดนะคือการรู้ตัวว่าวันหนึ่งเราจะตายในช่วงโมเมนต์สุดท้ายของชีวิตสิ่งที่อยากรู้สึกที่สุดก็คงเป็นเรื่องที่แบบเราไม่ได้เสียดายชีวิตที่ผ่านมาเวลาที่แบบได้ใช้อยู่ในชีวิตนี้แล้วบางทีจะคิดเยอะนิดนึงในแบบอยากจะลงมือทำในแบบทุกๆจังหวะชีวิตแต่ถ้าคิดเยอะแล้วมันไม่ได้ทำมันไม่เสียดายกว่าก็ใช่ไงก็ต้องเป็นกลการเวทถ้าตัดสินใจว่าจะไม่ทำก็คือทำความเข้าใจกับตัวเองไปเลยว่าเราเป็นคนตัดสินใจเองแล้วเราก็ต้องยอมรับกับผลที่ตามมาแค่นั้นเองโอเคมีไหมครับมีคติประจำใจอะไรครับสิ่งใดไม่ทำให้เราตายมีแต่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นwhat doesn't อะไรนะ make you stronger ส่วนของฟังใช่ไหมฟังรู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นช่วงมันมีความฝันหมายถึงว่ารู้สึกว่าคนเราแบบสามารถมีความฝันอะไรก็ได้เลยแต่ว่าควรจะแบบ surround yourself with ones that make it feels normal ก็คือเหมือนจะพยายามอยู่กับคนที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขาหรือเขาแบบsupport เราได้หรือแบบเป็นแนวแบบคนที่ไม่ท็อกซิก support กันอะไรเงี้ยประมาณนั้นไม่ใช่อยู่กับคนที่แบบรู้สึกว่าแบบมันยากนะมันทำได้หรอหรือแบบไม่ได้หรอกหรืออะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบชอบโพสต์นี้จบแล้วสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับคำถามทุกคำถามอีกครั้งนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง